You are so beautiful. Yeah, okay. Thank you. Tiene que existir más gente como Jane en el mundo. Oh, that's so sweet. Thank you so much. She sees Ern as her real friend. Not a friend. What does it mean? Muchas gracias.เลิศมาก Ragma, I love you. Leila. Yeah, slay. Slay. Hi everyone. Hi, nice to meet you. Me too. Thank you so much for meeting me today. Seeing all of you together, I feel like a teacher for a moment. I will be Nadine today. Excited for interview. Thank you. I'm Maggie, and I'm a journalist and YouTuber from Argentina, and I make reaction videos to Shield series. And joining me today is Tima, who will be helping us with the translation. And first, I will ask each of you an individual question, and then I will ask question by pair. Okay? โอเคค่ะอันแรกนะคะจะเป็นช่วงแรกจะเป็นคำถามตัวต่อตัวก่อนแล้วก็อาจจะมีคำถามเป็นคู่ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ Okay, I would like to start with Mook. ขอเริ่มจากคุณมุกก่อนนะคะ Hi. Hi. The series feels especially bold and daring in the way it explores adolescents' desire and emotional vulnerability. As a producer, what was your first reaction when this project came to you, considering how different it is from the kind of Shield stories audience are usually familiar with? สำหรับคุณมุกนะคะซีรีส์เรื่องนี้คือแบบเขาบอกว่ารู้สึกว่ากล้ามากที่จะหยิบประเด็นของเรื่องวัยรุ่นแล้วก็ความเปราะบางทางอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็มีความแตกต่างกับซีรีส์ Girl Love ของเรื่องอื่นๆนะคะแล้วก็เขาก็เลยว่าในฐานะโปรดิวเซอร์ตอนที่โปรเจกต์นี้เข้ามาหาคุณมุกครั้งแรกอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะค่ะก็จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่บริษัทเราคิดขึ้นมาเองพล็อตขึ้นมาเองค่ะไม่ได้มาจากนิยายหรือว่าอะไรเป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมาเองแล้วก็จริงๆก็ใช้คำว่ากล้าหาญก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นเกิร์ลเลิฟที่ยังใหม่มากๆซึ่งมันก็มีความเสี่ยงเนาะมันก็มีความเสี่ยงว่ามันอาจจะไม่มันไม่ได้เหมือนในตลาดไม่รู้ว่าแบบลูกค้าจะชอบไหมแต่ว่าเราก็อยากจะทำค่ะอยากจะทำเกิร์ลเลิฟที่มีความแมสด้วยมีความแบบว่าทุกเพศทุกวัยสามารถดูได้แล้วก็มันมีความสนุกอย่างอื่นๆนอกจากแบบเรื่องของเส้นความรักด้วยมันก็จะมีเรื่องของทั้งเด็กนักเรียนที่มีคาแรคเตอร์ที่หลากหลายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมุกก็คิดว่าหลายๆคนก็จะรีเลทด้วยไม่ใช่เฉพาะแบบว่าแฟนๆเกิร์ลเลิฟเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าสายแมสก็สามารถดูได้ Okay, so this project like we created by ourselves, like the plot and everything is like we do it ourselves, not like from the novel or anywhere. And we would say that we are very brave to do this series because like it's very new and also like actually it's kind of risky because we're not sure that people going to like it this kind of like the story but what our goal is that we wanted to not only for like girl love but also for everyone who can watch because like we bring up like not only the entertainment but also like mixing of everything about love entertainment and also about like the conflicts between like the students with different characters For Sue, hi. สำหรับ Hi. ดูนะคะ Mink remains the most mysterious character because nearly everything we know about her has been shown by Naline's memories, emotions, or photographs. So, from your perspective, who is Mink when we finally get to see her beyond someone else's memories? สำหรับมิงนะคะเป็นตัวละครที่ลึกลับที่สุดเลยแล้วก็เพราะว่าแทบทุกอย่างเนี่ยที่รู้เกี่ยวกับตัวละครมิงอะค่ะมาจากมุมมองของนาริน
ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำความรู้สึกหรือว่ารูปถ่ายใช่ไหมคะแล้วก็ในมุมมองของคุณชัวค่ะนอกเหนือจากภาพจำของคนอื่นที่มีต่อมิงแล้วเนี่ยมิงตัวตนของมิงจริงๆเนี่ยเป็นคนแบบไหนคะก็จากในซีรีส์ที่เล่าเนี่ยเล่าแค่แบบพาร์ทแต่ละพาร์ทเนี่ยสั้นๆแต่ละฉากเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าลงดีเทลอะไรแต่จริงๆเนี่ยมุมมองของมิงที่มองนารินเนี่ยคือเรามองว่าเขาทำให้ชีวิตในโรงเรียนอทเนี่ยมันสดใสขึ้นก่อนหน้านี้เราอาจจะแค่เรียนหนังสือทำทุกอย่างให้มันดีแต่พอมีนารินเข้ามาเนี่ยก็ทำให้โลกเราเนี่ยเป็นสีชมพูมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ Okay, so what like the in the series is telling like the short part of Ming, but in Ming perspective of Narin, is that like when she used to have like the ordinary life until the Narin came into her life, and then like her life become like more colorful, more happiness. Yeah, this kind. The love. Yeah. Nikki, Yep. I really feel like a teacher right now. I'm calling on each of you like it's an exam. Okay. Nikki, Belle carries a very heavy past, but despite that, she's still kind, emotionally warm, and mature beneath all her rebellious side. It also feels like she craves the love and validation of a mother figure she never truly had growing up. And Nalim seems to be the only person who genuinely sees her. How much does that connect to what we saw at the end of episode 5 when Belle wanted to kiss her? And what does Nalim represent for Belle? For Belle's parts made her seems like aggressive and unfriendly to other people. But she did that way because she's just trying to protect the weak and sensitive part of herself inside. And yeah, and she is just a 17 years old kid. As a future kid, she made someone who truly understood her in every way. So because of that, I don't think it's strange that Belle has started to develop her feelings for Naline. Yeah, so for Belle, Naline is one of the people she feels the most comfortable and safe being with. Yes. England, hi. Hi. Ern is introduced as an incredibly innocent character until someone takes part of that innocence away from her. But even through everything she goes through, there's still a purity and softness in the way she's portrayed. At the same time, she has to carry responsibilities that no teenager should have faced alone, like paying for her own education. How do you approach building a character with so many emotional layers and transformations while still preserving Ern's innocence at her core? สำหรับคุณอิงนั่นนะคะก็ตอนแรกเนี่ยถูกนำเสนอเป็นตัวละครที่แบบไร้เดียงสามากเลยใช่ไหมคะจนกระทั่งแบบมีคนมาพรากความไร้เดียงสาตรงนั้นไปแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องภาระการที่ต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนอีกแต่ว่าถึงผ่านเรื่องราวแบบหนักมาขนาดนี้เนี่ยตัวละครก็ยังมีความอ่อนโยนแล้วก็ความบริสุทธิ์อยู่คำถามก็คือว่าคุณอิงนั่นใช้วิธีแบบไหนในการสร้างตัวละครที่มีหลายชั้นอารมณ์แล้วก็ยังคงรักษาความบริสุทธิ์ในตัวของเอิญเอาไว้ได้ค่ะค่ะก็หลักๆนะคะคือการเข้าใจตัวละครก่อนค่ะอย่างแรกเพราะว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเอิญไม่ใช่เด็กที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เด็กที่จะโดนอะไรกระตุ้นแล้วจะเป็นไปในแบบนั้นขนาดนั้นหมายความว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ก็คือแบบเซ็กซ์คอนเทนต์ใช่ไหมคะในจุดนี้เนี่ยมันก็เลยไม่ได้แบบเปลี่ยนให้ตัวเธอแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบไร้ค่าขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะคือแบบเหมือนในลึกๆแล้วก็ยังเป็นคนที่อ่อนโยนอยู่ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่มากระตุ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ยังจะเป็นเด็กแบบนั้นอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำไปก็คือแบบทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเท่านั้นอันนี้คือโกของเบลของเอิญไม่ได้ทุกคนเลยอันนี้คือโกของเอิญที่แบบตั้งใจจะทำคือมีแค่ช่วยเหลือครอบครัวแค่นั้นเลยแต่ว่า
ส่วนอื่นๆก็คือแบบก็ยังเป็นเอิญอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้าใจว่าโอเคตัวละครเนี้ยยังไงแม้ว่ามันจะมีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตก็คือยังเป็นเอิญอยู่ก็ยังเป็นเด็กที่อ่อนโยนแล้วก็ใจดีกับคนอื่นไม่ได้คิดร้ายกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ Okay, so first thing first that she trying to understand the role, like the earn she has like her personality is gentle, kind, and all the parts that like another things that happens in her life, like all the experiences, is just coming through her life, but actually she still have to remain her personality. And her goal is like what she do everything just to support her family, just to help her family. And that's why like she's separating her personality and also like the another things that happen. And yeah, that she remaining herself as a gentle one. And Ploy? Hi, แล้ว Ploy. คุณพลอยนะคะ Hi I need to say something to Ploy first. Okay. Okay Episode 5 starts describing Nano as an ordinary girl, you know. Yes But let me tell you, you are no ordinary girl. No ordinary girl has your face. Okay, you are so beautiful. Yeah okay Thank you And Nano is admired for her beauty and seems to care a lot about maintaining that image. But underneath it all, she's much more emotionally caring and genuine that people expect. Especially her cheerleader friends fit that same polished and superficial world. But with Shane, Nano seems to look for something deeper and more meaningful. So when it comes to relationship, what does Nano truly value and prioritize in the people she connects with? โอเคสำหรับนาโนนะคะเป็นคนที่ถูกชื่นชมเรื่องความสวยใช่ไหมคะแล้วก็พยายามที่จะคีปลุคของตัวเองเอาไว้แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเธอก็มีความใส่ใจความรู้สึกคนอื่นมากกว่าที่หลายคนคิดเพราะฉะนั้นแต่ว่านาโนเนี่ยกลับดูเหมือนมองหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเจนคำถามก็คือว่าจริงๆแล้วนาโนให้ความสำคัญกับอะไรที่สุดในความสัมพันธ์คะจริงๆแล้วพลอยที่เล่นเป็นนาโนพลอยมองนาโนแบบนี้ค่ะว่าการที่นาโนมีฟิลเตอร์อะไรบางอย่างไม่ว่าจะอยากสวยอยากรวยหรืออยากให้คนมองนาโนเป็นแบบใดๆก็ตามอ่ะพลอยรู้สึกว่านาโนต้องการได้รับความยอมรับแล้วก็อยากได้รับความจริงใจจากเพื่อนเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนรอบข้างที่เข้าหานาโนอ่ะเข้ามาด้วยbenefit อะไรบางอย่างอย่างเช่นแบบเข้ามาแล้วเพราะว่าอยากแบบอยู่ในแก๊งนี้จะได้ดูเป็นควีนดูเป็นแก๊งที่แบบไม่มีใครกล้ายุ่งก็เลยรู้สึกว่าพอหนึ่งที่มีเจนเข้ามาการที่นาโนเปิดรับเจนหรือเปิดใจให้เจนเพราะเจนคือคนที่จริงใจกับนาโนจริงๆโดยที่ไม่ได้มีฟิลเตอร์อะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าจริงๆสิ่งที่นาโนมองหามันคือแค่ความจริงใจแบบจริงๆแบบเพียวจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรที่มันดูแบบแต่งเติมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วพลอยมองว่านาโนยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกที่ผิดขนาดนั้นเพราะยังไม่มีใครกล้าบอกนาโนตรงๆว่าจริงๆแล้วแค่คุณสวยหรือแค่คุณเป็นที่ยอมรับมันคือสิ่งที่ถูกแต่เจเป็นคนกล้าพูดกับนาโนตรงๆว่าคุณควรแบบยอมรับความจริงว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดและคุณต้องแก้ไขปัญหานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ As Chloe, who play as Nano, she's seeing Nano as a character who like want to be beauty, want to be rich, and want actually what she wants is she want to be accepted in the group, like accepted to the society, to the friends, and so that's why like all her life, like people that coming into her life have something like beneath. Like some beneficial that want to get from her, want to be part of the groups, want to be like famous. And so that's why what Nano really looking for is someone who sincere. So when Jane's coming into her life and she is like a kind of like the real person who can truly say what she think, what is good or bad about Nano, and she is like very sincere with her. So that's why she has like some feeling for Jane. Okay, thank you. Shane, hi. Yeah, hi. Hello.
Shane isn't the typical shy nerd who hides behind her people. She's decisive, strong, and willing to stand up to anyone when she has to. She even falls in love with the most beautiful girl in school without being afraid to approach her when necessary. But at the same time, Shane has to leave her comfort zone completely, moving in with her father and changing her entire life. So behind that smile that always seems so constant, what kind of pain do you think Shane is hiding? สำหรับคุณปุ้ยฝ้ายนะคะตัวละครเจนคือแบบไม่ใช่แบบเด็กเนิร์ดขี้อายแบบจ๋าๆอะไรอย่างนี้หลังห้องแต่ว่าเธอเป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดมั่นใจแล้วก็ยังกล้าเข้าหาแล้วก็ตกหลุมรักผู้หญิงที่แบบสวยที่สุดในโรงเรียนอีกในขณะเดียวกันคือเจนก็ต้องเจอจุดเปลี่ยนในชีวิตทั้งออกจากคอมฟอร์ตโซนตัวเองแล้วก็ย้ายมาอยู่กับพ่อภายใต้รอยยิ้มที่ดูสดใสคุณปุ้ยฝ้ายคิดว่าเจนกำลังซ่อนความเจ็บปวดอะไรไว้ไหมคะโดยส่วนตัวแล้วอย่างแบ็คกราวด์ของเจนอะคือเจนคือแม่เป็นหนี้เลยต้องย้ายมาอยู่กับพ่อที่เราไม่ได้สนิทด้วยซึ่งในความเจ็บปวดของเจนนั้นอะจะเรียกว่าความเจ็บปวดไหมไม่เชิงอาจจะเป็นความอ่อนแอมากกว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าบางทีเราต้องสู้ด้วยตัวเองโดยที่แบบไม่ได้มีใครสู้ด้วยกับเราซึ่งถามว่ามันเป็นข้อดีมันก็เป็นข้อดีในระดับหนึ่งมันทำให้เราโตขึ้นได้ด้วยตัวเองแต่ว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเจนค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวในความอ่อนไหวง่ายเวลาทำอะไรหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนเซนซิทีฟเรื่องที่บ้านด้วยเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะคิดถึงแม่คิดถึงน้าอะไรอย่างนี้ตลอดแต่ว่าที่เจเป็นคนกล้าค่ะเนี้ยเพราะเจรู้สึกว่าเจสามารถที่จะ keep going ต่อไปได้เจนจะ fighting ตลอดเวลาซึ่งการที่เจนผลักดันให้ตัวเองเป็นคนที่กล้าหาญกล้าที่จะมุ่งมั่นหรือว่ากล้าที่จะแบบสู้กับมันไปเรื่อยๆมันทำให้เจนมีความแข็งแกร่งในตัวเองใช่แล้วจุดอ่อนพวกนั้นเจนคิดอยู่เสมอแหละแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเจนพยายามสู้กับมันเต็มที่แล้วก็คิดว่ามันผ่านไปได้ดีเพราะว่าเจนเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยใช่ So at Spotify like she's seeing that Jen character is like her background like she has the mom that have the debt so that's why she has to move to her father's so her weakness it's like she think that she has to do everything by her own she has to stand by her own and she has like very sensitive about her family and when she do everything she always think of someone else like her mom or her aunt and but the reason that she becoming this like kind of brave about is because like all the paths that happen like experiences that happen in her life and so everything that all the things that she's facing she think that she can overcome it because like her personality actually her truly personality is like she optimistic and she can get through everything Tiene que existir más gente como Shane en el mundo อยากให้มีคนแบบเจนในโลกนี้อีกค่ะเขาบอก that's so sweet thank you so much คุณมิ้นค่ะ To me, Sophie feels like one of the most complex characters in the series. In almost every decision she makes, you can feel the pressure and control of her mother to the point where Sophie slowly stops being herself because of those expectations. Coming from a very different culture, I have noticed that in many Thai stories, there's a deep respect for elders that can sometimes go beyond personal desires, dreams, or even identity. So how do you think Sophie internally deals with that constant pressure from her mother, especially when it becomes something she starts imposing on herself as well? ค่ะสำหรับคุณมิ้นนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยค่ะมองว่าโซฟีเป็นหนึ่งในตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดเลยในเรื่องเพราะว่าเธอค่อยๆแบบสูญเสียตัวตนของเธอไปเพราะว่าความคาดหวังจากแม่แล้วก็ในฐานะคนที่แบบว่ามาจากต่างวัฒนธรรมกันนะคะเขาสังเกตว่าในหลายๆเรื่องของไทยเนี่ยมักมีความแบบเคารพผู้ใหญ่มากจนบางครั้งเนี่ยทำให้สูญเสีย
ความเป็นตัวเองหรือว่าขัดกับความต้องการของตัวเองคุณคิดว่าโซฟีเนี่ยรับมือกับแรงกดดันจากแม่ภายในใจยังไงโดยเฉพาะเมื่อมันเริ่มกลายเป็นสิ่งที่แบบเข้ามากดดันตัวเองอะค่ะจริงๆสิ่งที่โซฟีรับมือได้หรือว่าแบบอยู่กับแม่ได้นานมาขนาดนี้คือการที่โซฟีรักแม่มากเพราะว่าความจริงอะแบ็คกราวด์ที่ไม่เล่าในเรื่องคือพ่อทิ้งแม่กับโซฟีไปตั้งแต่เด็กแล้วทำให้แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลโซฟีมานานมากแบบการที่แม่เราอยากให้เราเรียนได้ดีเป็นคนที่เพอร์เฟกต์คือเขาแบบเตรียมข้าวให้เราแบบครบ5 หมู่แบบจัดตารางชีวิตให้เราเป๊ะๆซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยคือความรักที่แม่มีให้เราซึ่งแบบเวลาแม่ทำร้ายตัวเองเราก็จะมองว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากแบบเขาป่วยซึ่งเราก็เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ที่เขาเหลืออยู่เราก็เลยแบบอยากที่จะอยู่เคียงข้างเขาแต่พอวันนึงที่เรารู้จักเอมี่เหมือนเอมี่ได้พาให้โซฟีออกมาจากกรอบให้โซฟีรู้ว่าแบบชีวิตมันรู้สึกยังไงความคิดหรือสิ่งต่างๆที่โซฟีไม่เคยแบบออกมาคิดทำให้โซฟีได้หันมามองกับตัวเองว่าสิ่งที่เราเจออยู่มันอาจจะไม่ได้ดีซึ่งเด็กที่แบบรับความกดดันมาทุกวันยังไงสักวันนึงก็ต้องระเบิดออกมาอยู่แล้วซึ่งพอโซฟีได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเลยทำให้แบบมันระเบิดออกมาเลย the first reason and the only reason that she can like tolerance with what her mother did for her for Sophie it's love that she has for her mom and because like both of them like the mother and Sophie they are used to get abandoned by father so that's why all her life like she's seeing like she feel like pity of her mom and she knows that everything that her mom did is like have a good deed like already like expecting her to be like very good and everything and she understands that she's the only person in her mom's life but when Amy came into her life Amy shows her another perspective and side of her life of the life that okay this like give her the perspective that this thing is not that good for her this thing is like showing her so that's why she's like she already like have some pressure in herself and then when she understand the world better so she can like export anytime Okay, thank you. And Opal, hi. สวัสดีค่ะ Amy is admired at school and online, but at home she never seems to be treated as the family's pride. Even so, she's always lived freely and on her own terms. But after falling in love with Sophie, Amy starts sacrificing more and more of herself just to support and protect her. So how far do you think Amy is willing to go for Sophie? And could loving her too much eventually make Amy lose part of herself? ค่ะสำหรับคุณโอปอนะคะเอมี่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ถูกยอมรับทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ในโลกโซเชียลแต่ว่าพอเป็นที่บ้านแล้วเนี่ยค่ะกลับไม่ได้ยอมรับเท่าที่ควรแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ยังใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาตลอดแต่ว่าหลังจากที่ตกหลุมรักกับโซฟีอะค่ะเอมี่กับเริ่มยอมเสียสละตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อปกป้องแล้วก็อยู่ข้างโซฟีคุณคิดว่าเอมี่พร้อมที่จะไปได้ไกลแค่ไหนเพื่อโซฟีแล้วก็การรักใครมากเกินไปทำให้เอมี่ค่อยๆสูญเสียตัวตนไปไหมคะค่ะในความคิดของโอปอหนูมองว่าเอมมี่เขาพร้อมที่จะไปสุดกับโซฟีมากๆเพราะว่าถ้าที่บ้านเขาไม่รักเขาแล้วแต่ว่าด้วยนิสัยส่วนตัวของเอมมี่เนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอะไรอยู่แล้วแล้วก็เขาก็พอไม่ได้รับความรักจากที่บ้านเขาก็ต้องรักตัวเองแล้วก็เวลามีคนมารักหรือชอบเขาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะแฮปปี้มากๆเพราะว่าที่บ้านเขาไม่เคยได้ดังนั้นหนูมองว่าถ้าสมมติว่าเอมมี่เขารักโซฟีเขาก็ต้องพุ่งตรงไปที่โซฟีแบบว่าไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วเพราะว่าสิ่งเดียวที่เขาต้องการมันคือความรักแบบจริงๆที่เขาไม่เคยได้และรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเอมมี่รักโซฟีมากๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอมมี่จะไม่สูญเสียอะไรไปเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ขอโทษค่ะมันเป็นสิ่งที่เอมมี่ไม่มีตั้งแต่แรกถ้าสมมติว่าเขามีโซฟีเข้ามาหนูว่ามันจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มเอมมี่มากกว่าใช่ถ้าสมมติว่าเอมมี่ไม่ได้โซฟีแหละเอมมี่สูญเสีย
Okay, so for her, like, the feeling and the love that she has for Sophie, like, she put everything on her, like, she going for it. Because, like, in her life, like, she doesn't have, like, receive the love from the family. So that's why she's seeking for something real, some feeling, like, some love. And when she met Sophie, she think that's okay. She going to put all her energy and everything like invest on Sophie, and definitely not going to regret about it because like all the having Sophie is completing her life, but losing her is like something that she going to like lose or lagging off. I'm sad. Thank you. And we will go with the pair questions. โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นคำถามแบบคู่นะคะ For Mook and Su, from what we have seen so far, Mink and Aline seems to have left a lasting mark on each other. How deeply do you think that first love shaped your characters? Do you think they were ever truly able to move on or forget one another? สำหรับอันนี้เป็นคำถามสำหรับคุณมุกแล้วก็คุณชูนะคะจากที่เราได้เห็นมามิ้งกับนาดินดูเหมือนจะทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในชีวิตของกันและกันคุณคิดว่าความรักครั้งแรกแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยส่งผลต่อตัวละครคุณลึกแค่ไหนแล้วคิดว่าพวกเขาจะก้าวผ่านหรือว่าลืมกันได้จริงๆไหมคะค่ะก็ถ้าจากในเรื่องถ้าได้ดูมาจนถึงแบบ EP ตอนนี้นะคะก็น่าจะรู้สึกว่าความรักในวัยเด็กเนี่ยมีความสำคัญกับครูนลินมากๆเลยเพราะว่าเขาจะนึกถึงตลอดเวลาที่มันเหมือนเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในโรงเรียนนี้ของครูนลินเนี่ยค่ะก็จะเป็นความรักที่เราจดจำได้เสมออะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าด้วยวัยวุฒิของครูนลินละกันตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้วก็ยังมีความอ่อนไหวหวั่นไหวอยู่บ้างที่เวลาแบบเห็นรูปเขาเห็นเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วครูนลินไม่ได้เป็นคนที่แบบโชว์ความเศร้าให้ใครเห็นเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าต่อให้เจอกันก็ยังมีความหลังที่แบบรู้สึกดีๆต่อกันอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องดูว่าเรามาในรูปแบบไหนแล้วต้องเจอกันในฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะOkay, so for Narin, like the experiences and the love that they shared together when they were young, it's got some how to say some mark in her life. But it's since she like getting older, so she's still sensitive when she's seeing something about Mink, but she's not the person who expressing the feeling to others that much. But until now, until the recent episode, you can feel like this kind of way. But we'll see for the next in the future that are they going to come back, return together, and how the feeling is going to be. Please. Yeah. So. ค่ะก็ซูนะคะในมิงเนี่ยเป็นมองนารินว่าเป็นรักแรกที่ทำให้เป็นความทรงจำที่อยู่มาตลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยชีวิตเนี่ยมันก็ต้องดำเนินต่อไปแล้วเราก็คิดว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้กลับมาเจอกันหรือเปล่าแต่เรื่องความรักในวัยเรียนเนี่ยมันมาถึงปัจจุบันแต่ว่าเราก็ต้อง move on เราก็ต้องมีชีวิตใหม่เป็นของตัวเองเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าลืมไหมมันไม่ได้ลืมค่ะแต่แค่เราย้ายจากความรักที่เป็นคนรักเนี่ยมาอยู่ในความทรงจำแทนประมาณนี้ Okay, for Ming, yes, Narin is her first love, and of course that she still remember her until like nowadays. But since like they're separated and they grow up, everyone having their own life, so she moves on. And but what she's still not like forgetting, but just like keeping as a memories instead. Espero que las veamos juntas en el episodio de hoy. เขาบอกว่าอยากจะเห็นแบบว่ากลับมาเจอกันใน next episode. For Nikki in England,
Earn is going through so many difficult things in her life, yet Belle never seems to judge her for any of it. How do you build that relationship of mutual acceptance and unconditional support between your characters? ผ่านอะไรมาในชีวิตมาเยอะมาก แต่ว่าเบลกลับแบบไม่เคยตัดสินเธอเลยสักครั้งหนึ่งคุณทั้งสองคุณทั้งคู่สร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการยอมรับกันแล้วก็การซัพพอร์ตกันแบบไม่มีเงื่อนไขระหว่างตัวละครนี้ยังไงคะ I think you have to see it this way first because Belle has never judged anyone for who they are from the beginning. Yeah, so no matter what Eun does, she will always support her work and because she sees Eun as her real friend. Yes. No, not a friend. ก็สำหรับอิงแลนด์นะคะอิงคิดว่าอย่างแรกเลยคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าตัวละครของเบลเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละครที่เลวร้ายอะไรคือแค่ภายนอกดูแบบดูแข็งกระด้างดูเป็นเด็กเกเรแต่จริงๆคือเป็นคนที่อ่อนโยนคนนึงเพราะจริงๆแล้วเบื้องหลังของเบลอ่ะก็ผ่านอะไรที่มันก็หนักมาเหมือนกันพอสมควรมันก็เลยทำให้เบลอ่ะน่าจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆประมาณนึงอยู่แหละนั่นแหละก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเลยทำให้เบลอะเข้าใจเอิญไม่ว่าเอิญจะทำอะไรอะไรเงี้ย No matter what it does. Yes. Okay, so actually, like what she's seeing Belle is that like she seems to be like how to say aggressive, but just like outside, but inside she is very understandable. And the reason why she's like her character like inside she become like very understand others people is because like the things that she has been getting through in her life. So because of this, so she feeling like okay she can understand Earn. So that's why like the feeling like happens. And for Chloe and Quick Five. Okay. Nano and Shane are completely different people on the surface. What do you think connects them so deeply, and what do they have in common to allow them to fall in love with each other? ภายนอกนะคะนานูกับเจนนะคะดูเป็นคนที่แตกต่างกันมาก แล้วก็คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แล้วก็เข้ากันได้ลึกซึ้งขนาดนี้ค่ะเนี่ยอาจจะคิดว่าคือภายนอกเราก็ดูแตกต่างกันจริงๆเนาะใช่แต่เนี่ยจะเป็นเพราะตัวเจนเขาจริงใจกับนาโนด้วยใช่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจนจะจริงใจแล้วก็จะซื่อสัตย์กับนาโนเสมอใช่มันก็เลยเหมือนนาโนเขาอาจจะชอบตรงนี้หรือเปล่าใช่เลยเป็นจุดทำให้แบบว่าอาจจะเชื่อมโยงเข้าหากันได้คุณนาโนคิดว่าOkay, so actually, like her, like both of the personality of the characters is like very different, but what Jen's has is like the sincerity and also honesty, with Nano. So maybe these are the reason that she falling in love. โอเคส่วนในพาร์ทของนาโนจริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยพอยกให้เป็นเจนเป็นเมนหลักในความสัมพันธ์เลยอะที่ทำให้นาโนเปิดใจเพราะความจริงใจของเจนจริงๆแหละที่ทำให้ทั้งคู่มันเชื่อมโยงต่อกันถ้าเจนไม่ได้เป็นคนจริงใจเพราะว่านาโนก็คงไม่ได้เปิดใจขนาดนี้ส่วนอะไรที่ทำให้ตกหลุมรักกันแบบคิดว่าเหมือนกันแล้วทำให้ตกหลุมรักกันพลอยคิดว่ารักสัตว์มั้ง animal lover yes แบบว่าเพราะว่าพาแมวไปหาหมอด้วยกันsituation นี้อาจจะเป็นการทำให้เขามีอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆที่พอเราทำด้วยกันแล้วมันรู้สึกดึงดูดเข้าหากันใช่ Okay, so actually, what the main reason Jane is the main reason that Nano opened up because like she's sincere and she honest, so that's why like Jane's Nano has the feeling for her, and the reason I think the main reason that falling in love is because like we both love animals. And we used to like have like the
the cats, getting the cats to the hospital. So that's why that moment, like, they're sharing together. So that's kind of like spark the feelings between each others. And for me, and well, Sophie and Amy are the couple with the most intimate scenes in the series. As actresses, what was the experience like filming those kind of emotional and physical scenes together? โซฟีกับเอมี่เป็นคู่ที่มีฉากใกล้ชิดกันมากที่สุดเลยในซีรีส์ใช่ไหมคะแล้วก็ในฐานะนักแสดงค่ะทั้งคู่รู้สึกยังไงคะถ้าเป็นในความรู้สึกของหนูก่อนก็คืออันดับแรกที่รู้เนี่ยว่าจะมีซีนเลิฟซีนอะไรมีทั้งซีนอารมณ์อะไรนี้ด้วยคือตื่นเต้นมากเพราะถือว่าก็เป็นเรื่องแรกที่หนูแบบได้เรียกว่าใช้ทักษะการแสดงที่แบบว่ามันฉีกจากตัวตนหนูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคือตื่นเต้นกดดันมากอะไรเงี้ยตอนแบบจำได้ว่าคิวหนึ่งที่เป็นเลิฟซีนคิวหนึ่งเลยกลับบ้านไปเครียดมากทักหาพี่มุกด้วยว่ามันโอเคไหมเพราะว่าคิวหนึ่งมันมีแบบปล่อย behind the scene มาแล้วมันก็เป็นกระแสประมาณนึงว่าเฮ้ยคิวหนึ่งตั้งแต่คิวหนึ่งเลยหรอหนูก็เครียดมากๆเลยแต่สุดท้ายก็ทำไว้ดีแล้วก็รู้สึกว่าอนาคตก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาได้มากกว่านี้คือของเมย์เนี่ยตั้งแต่ตอนอ่านบทอะรู้สึกว่าแบบท้าทายมากรู้สึกว่าเราสองคนอะก็อยากจะแบบแสดงออกให้เอมี่กับโซฟีแบบสมบูรณ์ที่สุดแบบออกมาดีที่สุดซึ่งมันจะต้องรู้สึกจากข้างในเนาะเพราะเราก็แบบคุยกันว่าเราอยากแสดงให้แบบมันธรรมชาติแต่โชคดีที่แบบเราก็สนิทกันแบบเข้าใจไว้ใจกันก็เลยออกมาได้ดีค่ะ Okay, for Opal, it's like the first time that she has like the love scenes and this kind of like the role. So it was very excited, and she remembered that the first time that like she has the love scene since the first scenes, and it was so straightful. So that's why she called to Mook and asking that is it okay, is everything like all right, and Mook said that she did very well. So she think that yeah, in the future she can like develop like better more. And for Mint, it's very challenging for her as well. And like both of them wanted like these two characters to be like very, like very natural, like very everything like going well for both of them. And since like in the real life, like they're closing with each other, so that's why it make it smoother. What can you all tease or tell us about the second half of the season? พอที่จะสปอยหรือว่าบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับครึ่งหลังของซีรีส์ให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้ยากมากอะ it's so hard emotion yes many emotional อะไรก่อนอะไรดีล่ะก็คิดว่าน่าจะแบบรวมๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องของความโกลาหลนี่ภาษาอังกฤษคืออะไรเนาะ chaos ก็คือความมันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะจริงๆมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ EP 5แล้วเนาะอันนี้เราก็มารอดูกันว่าแบบใน EP 6นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราดูเชสมาแล้วสักพักนึงเนี่ยจะรู้ว่าเราไม่ค่อยเดาได้เท่าไหร่คือในแต่ละเรื่องเนี่ยมันเดาไม่ได้เลยเช่นแบบจู่ๆเรานึกคนนี้ชอบคนนั้นแต่จริงๆแล้วชอบอีกคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีมันเราไม่ชอบให้คนดูแบบสบายใจเกินอะยังไงก็คิดว่าแบบทางด้านมาร์เก็ตติ้งของบ้านเราของบริษัทเราก็ชอบให้แบบทุกคนแบบตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะภาษาไทยเรียกว่าจะมีเรื่องที่เราเม็ดหลายอย่างมีเรื่องที่อะไรนะคะเม็ดนะคะคนไทยตอนนี้จะเรียกว่าเม็ดก็คือแบบปกปิดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่บอกยังไม่พูดเลย Okay. So like it's going to be a lot more chaotic because it's starting since like episode 5, but from now on it's going to be like a lot more. And since like the producer and like the marketing team, everyone, she want the people audience to be like excited all the time and cannot guess what's going to happen. Is this couple going to to be together or not? Like just leaving things like secret and like leaving everyone wanting to know more.
Como espectadora les quiero decir que están haciendo un buen trabajo y que la serie es buenísima. อ๋อเขาบอกว่าแบบว่าทุกคนแบบว่าคือเป็นบทแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็แบบดีมากๆเลยค่ะสำหรับ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much If you could do a series with other couples from the real world, who would you choose to work with? คำถามต่อไปนะคะถ้ามีโอกาสได้เล่นซีรีส์ร่วมกับคู่อื่นๆในวงการ GL คุณอยากร่วมงานกับใครคู่ไหนมากที่สุดคะ โอ้ยอย่างปุยฝ้ายพลอยอยากร่วมงานกับเอมี่บอนนี่เพราะว่าคือชอบเอมี่บอนนี่เพราะว่าจริตน่าจะตรงกันถ้าเราได้คุยกันเนาะใช่ใช่เหมือนแบบเขาคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบอาจจะน่าจะคุยถูกคอจริตเราคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ใช่เหมือนเราใช่เขาอยู่ห่างเหมือนกันใช่ Okay, so it would be Amy Bunny because like we sharing like the same personality and also like the gap between the age of the couple is similar and we share something in common so that's why I want to work with them. The new Emmy Bonnie. เราชื่อมินกับมินกัน ของมินอยากลองร่วมงานกับน้ำตาลทิพนารีกับฟิล์มเพราะว่ามินเห็นที่เขาแสดงคือเขาแสดงดีมากแล้วเขาก็แสดงฉากอารมณ์เยอะเหมือนกันคิดว่าคล้ายๆคู่เราแบบฉากเศร้าอะไรอย่างนี้เลยอยากจะแบบอยากเรียนรู้อยากรู้ทิปการแสดงอะไรอย่างนี้เพราะเขาแสดงเก่งจริงๆค่ะ She wants to work with น้ำตาลแล้วก็ฟิล์มค่ะ because like she's very like deep into character very good actress and has a lot of like dramatic scenes that which she want to learn and get like some skills from it คิดก่อน สำหรับนิกกี้คิดว่าน่าจะเลือกคนใกล้ตัวค่ะอย่างเช่นคู่หลินแพลวค่ะเพราะว่ารู้จักกับทั้งคู่อยู่แล้วก็เหมือนทั้งคู่เขาก็เป็นแบบนักแสดงในวงการมาหลายปีแบบหลายสิบปีเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากลองทำงานกับพวกเขาดูเขาแบบมันจะตื่นเต้นแล้วก็ได้เห็นพวกเขาแสดงแบบกับตาตัวเองมันคงแบบมันคงน่าตื่นเต้นดีใช่ Okay, it would be Lin and Pale because like Nikki she knows them and like Lin and Pale they're working in this industry for so long, so there must be a lot of experiences. And if like we got to work together, it's going to be so excited to work with them. โอเคค่ะของมุกมี2คู่ที่มุกอยากร่วมงานด้วยก็คือจริงๆมุกอยากร่วมงานกับพี่อิงฟ้ามามากๆเลยอะค่ะอิงฟ้าชาลอตนี่ก็แบบเหมือนเราก็เป็น FC เลยกับอีกคู่หนึ่งที่อยากร่วมงานด้วยก็คือ Apple Blim ค่ะความที่ Apple เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กๆก่อนเข้าวงการเป็นเพื่อนวิ่งเล่นด้วยกันสนามหญ้าเลยอะเพราะฉะนั้นแบบว่าเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราร่วมงานกันมันจะเป็นยังไงนะคะ So it will be like two couples that she want to work with. The first one is Ingfa. Shout out because like she's like a big fan of Ingfa. And the second one would be Apple Min because like for Apple like they are friends since they're very young. Like before like becoming actress, so she wants like to work with her and see like how it goes. And do you know anything about Argentina, or did you hear of it before? คำถามต่อไปนะคะรู้จักอะไรเกี่ยวกับประเทศอาร์เจนตินาไหมคะหรือว่าเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับประเทศนี้บ้าง ฟุตบอลค่ะ Tango dance Tango Fútbol and tango. Messi. Steak. Yes. I know one of the rock band called Soda Stereo. Yay! Yeah. Sing Soda Stereo. ร้องไม่ได้เป็นภาษาที่ไม่ได้คุ้นชินแล้วกันก็เลยแบบไม่รู้จะร้องมายังไงอะไรเงี้ย and she not getting Spanish. Okay. No eres Spanish. I can teach you some phrase in Argentine Spanish. Oh yeah, of course. I need you all to say is che
Che boludo. boludo. Yes, che boludo. Che boludo. What does it mean? แปลว่าอะไรคะ It's a phrase we use a lot here. It's like saying "Hey dude," but it's like very informal way to say it. But we say it all the time. อ๋อ คือมันเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นทางการมากเหมือนแบบ WhatsApp แบบ Hey dude อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างง่ายที่อาร์เจนตินา If you are a woman, Got it. we say "che boluda" with an A. ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพูดว่าเชโบลูดาถ้าเป็นผู้ชายเชโบลูโด Che boluda. Che boluda. Got it. Yes. And the other phrase I want to teach you is "que copado." Que copado. Like this. Like this. "Que copado." Que copado is an Argentine slang expression used to say something like "it's really cool." Que copado. Is there something specific you want me to teach you how to say in Spanish? มีคำไหนที่อยากให้สอนไหมเป็นสเปนิช Spanish. คำว่าอะไรดี Thank you so much Okay thank you so much แบบ the words thank you so much Muchas in Spanish what gracias. Muchas gracias. Muchas Muchas gracias. gracias. Muchas gracias. Gracias. And can you teach me how to say something in Thai? มีคำไหนจะ ภาษา เราทำอะไรดีอ่ะเดี๋ยวก่อน ภาษาไทย รสมาก โอเคเลิศมากเลิศมาก Rakma, I love you. โอเคโอเค I know phrases like Shopushin. I don't like Shopushin. Shopushai. Loklela. Loklela. ไม่ใช่ Charak. ปังมากแม่ Mak mak me. ปัง What does it mean? I don't know. It's mean like oh very good like stunning slay yeah some kind of that yeah slay Slay. Thank you so much for this interview. I really enjoyed being your teacher for today. Thank you so much. Thank you so much. Gracias. Gracias. Bye bye.